ผมจะพยายามพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าผมเองก็รักไปไม่แพ้คนในตระกูลครับเกื้อเหรอคือเกื้อเนี่ยเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กของไปครับก็เหมือนประมาณว่าโตมาด้วยกันแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานแล้วก็กลับมาเจอกันแต่ว่าจริงๆแล้วเกื้อเนี่ยเขามีความแอบชอบไปอยู่แต่ว่าตัวไปเนี่ยไม่รู้ก็พอได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในตอนที่โตแล้วก็เกื้อเขาก็พยายามเข้าหาไปครับผมส่วนทิมก็จะไม่ชอบเกื้อใช่ครับทีมไม่ชอบเกลือครับ เกื้อก็เป็นตัวละครที่อาจจะเจอน้อยที่สุดครับผมในบรรดาตัวละครทั้งหมดแต่ว่าถ้าในชีวิตจริงเนี่ยปูกับพี่ไตเติ้ลสนิทกันมากอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มันก็ตลกดีเพราะว่ามีซีนหนึ่งที่เราต้องมานั่งข้างกันแล้วแบบไม่รู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจริงๆมันก็แอบขำอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ไตเติ้ลก็อย่างที่เห็นไตเติ้ลเล่นก็เขาถ่ายทอดตัวละครออกมาได้ดีมีความแบบมีหลายๆชั้นให้เราได้แบบติดตามว่าเอ้ยมันจะมาแนวไหนนะอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนที่ตัวของยูก็ต้องสังเกตคนเหมือนกันต้าสานนะครับคือหนึ่งในตระกูลเป็นญาติของไปกับน้อยแล้วกันแล้วก็แบบว่ามีความเป็นเหมือนเด็กที่จะเดินกับคุณแม่ตลอดเวลามีอะไรแบบบางทีเราถามเขาจะไม่ตอบเขาจะตอบสนองกลับมาเป็นการกระทำอะครับที่แบบว่าบางครั้งแบบเฮียไปเผลอพูดความลับกับน็อตแล้วยูเขาก็ไว้ใจว่าไม่น่าบอกใครแต่มีต้าซานอยู่ต้าซานก็จะหันมายิ้มอะไรเงี้ยแบบคือบทต้าซานเนี่ยกวนมากกวนโอ้ยแบบมันน่ามาหงิกสักทีตัวละครนี้แต่ผมว่าแบบน้องแม็กคือถ่ายทอดออกมาได้ดีเพราะว่าซีนคัดที่ไม่ได้เก็บน้องแม็กเลยต้องเก็บหน้านอตตอนนั้นก็น้องแม็กคือเล่นออกมาได้แบบโหผมรู้สึกจริงๆแบบเหมือนนั้นก็แบบมีแบบจิจะอะไรเพิ่มมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ตาซานนี่ตัวจี๊ดเรียกว่าเป็นตัวจี๊ดเขาเรียกว่าเป็นเด็กที่ไม่เอาอะไรเลยครับวันๆคือถ้าเห็นคาแรคเตอร์ของเขาเนี่ยตาซานเนี่ยจะใส่หูฟังตลอดเวลาตาซานเป็นลูกของโกเกียรับบทโดยพี่ลูกว่านะครับก็พี่ลูกว่าเขาจะมีความแบบเฮียบเป็นแบบเป็นคุณนายขี้วีนหน่อยครับตาซานก็จะเป็นลูกของคุณนายขี้วีนที่ไม่เอาอะไรเลยทำอะไรไม่เป็นใช้ตะเกียบไม่เป็นวันๆฟังแต่เพลงผู้ใหญ่ทะเลาะกันก็เล่นแต่โทรศัพท์ไม่สนใจเลยแล้วก็โดนด่าไปเรื่อยๆครับผมด้วยความที่คาแรคเตอร์น้องเขาเป็นแบบนั้นก็ไปนี่จะไม่ชอบไม่ชอบแบบว่าเกลียดนะหมายถึงว่าไม่ชอบนิสัยประมาณนี้ก็จะโดนคุณไปนะดุเป็นประจำสำหรับน้องตาซานครับสวัสดีครับผมเปรมนะครับเป็นทนายของคุณยูเปรมก็เป็นตัวละครที่แบบมีบทบาทกับพาร์ทความสัมพันธ์ของยูนอตตรงๆเลยครับผมเพราะว่าเขาเป็นทนายแล้วในมีเหตุการณ์หนึ่งที่เขาจะเหมือนแบบจี้น็อตจนแบบรู้สึกสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วพี่อาร์มบทยาวมากทำได้พี่อาร์มทำกันบ้านได้ดีมากแล้วก็เหมือนแบบด้วยข้อกฎหมายข้อต่างๆค่อนข้างที่จะลึกซึ้งอยู่แล้วนะลึกซึ้งครับผมนิติศาสตร์รู้สึกว่าโอ้โหคือค่อยๆอธิบายภาพให้เราเห็นภาพได้อย่างแบบท่องแท้สุดๆตอนนี้ออกกองด้วยกันเนี่ยจะได้เจอพี่อาร์มบ่อยเพราะว่าเปรมเนี่ยเป็นทนายแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของทีมครับคือเป็นเหมือนทนายที่คอยเอาทีมออกจากแบบว่าแบบช่วยทีมโกงเอาง่ายๆแต่ว่าประเด็นก็คือคุณอาร์มเนี่ยเขาจะได้ขึ้นชื่อเรื่องความที่ว่าทุกครั้งที่เข้ามาบทเขาจะยาวมาก 3-4 หน้าอะไรเงี้ยจะให้แฟนกูอยู่สบายสักนาทีไม่ได้เลยไงน้องคะอย่าอินเกินเนาะแฟนเต็มปากเต็มคำเลยเหรอเดี๋ยวนี้ไม่เรียกเหยื่อแล้วเหรอประมาณบ่าย2 โมงจะมีประชุมบอร์ด1 ทุ่มจะมีคอลกับสาขาขอนแก่นประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากนั้นเราจะไปกินอาหารกับคุณวินแต่ว่าเดี๋ยวนาจะเลื่อนเป็น2 เครือให้ซะนานะเขาเป็นเลขาของคุณไปครับผมก็ถ้าในเวลาทำงานหรือจริงๆนอกเวลาทำงานก็จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเหมือนเขาเป็นเลขาเราคอยจัดการเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราครับผมนานะเนี่ยเรียกได้ว่าก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่บทยาวเหมือนกันเพราะเวลาเขาพูดเนี่ยเขาต้องบอกว่าจัดแจงคิวว่าบอกว่าคุณไปต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5แล้ววันหนึ่งคุณไปทำเป็นล้านอย่างเขาก็ต้องพูดอย่างนั้นไปเรื่อยๆหลายเองจริงๆสงสารนานามากนะนานะเป็นคาแรคเตอร์ที่ไม่ได้นั่งเลยเพราะต้องยืนข้างคุณไปตลอดคุณไปนั่งแต่นานะยืนแล้วก็ค่ะคุณไปค่ะคุณไปครับอยากให้นานะได้นั่งครับสนามอารมณ์ของเรื่องนี้นะไม่นับต้าซานก็คุณนานะแหละครับผมมีอะไรก็เฮียไปก็จะนานะบอกนู่นแล้วนานะก็ต้องไปรับหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีความเป็นต้องรับรีแอคชั่นของทุกตัวละครนะแบบใช่แบบต้องนี้เขาเป็นพี่บุกเล่นเหมือนตัวการ์ตูนตัวนึงใช่ครับผมเล่นแบบเลขามีความแบบว่าแบบรีแอคแบบมันน่ารักแบบเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะผู้จัดการส่วนตัวของคุณป่ายแล้วกันค่ะนานะยินดีทำให้ทุกอย่างแล้วนี่ก็คือคุณทีมของเรา
สงสารมัน หนึ่งสอง เดิ สาน ม มาพอกลับกล้องไม่เป็นสงสารแล้ว ดูก็รู้นะคะว่าใครใหญ่ ไม่ใครเป็นใหญ่อ่ะดูก็รู้ว่าใครเป็นใหญ่ คนหนึ่งนั่ง หนัก คนหนึ่งนั่งเก้าอี้คนหนึ่งนั่งพื้นไง นี่ปะทำงานถ้าป่วนสุดนะแบบว่ารู้สึกว่าพูดเยอะสุดก็น่าจะเป็นปูนครับด้วยความที่เขากำลังโต เป็นเด็กกำลังโตเขาก็สมาธิสั้นนิด ด้วย นึง ความที่เขาเด็กที่สุด ใช่ ในกอง ผมนึกภาพไม่ออกตอนแรกผมนึกภาพว่าคงแบบปูกับพี่จูคงจะแบบพูดเก่ง แล้วก็พี่โอมอาจจะเงียบสุด แล้วก็พี่มาร์คก็จะเงียบรองลงมา แต่พอบรรยากาศจริงอ่ะคนที่ผมว่าพูดแบบเก่งมากคนหนึงคือพี่มาร์คจิคือแบบว่าแบบเขาทำให้ปูนแบบสบายใจมากแบบคลายบรรยากาศลงมาเยอะเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าพี่โอมก็เหมือนโดนคลายตะขาบจากกองนี้แหละรู้สึกว่าแบบนี่แหละส่วนพี่จูเนียร์เขาเป็นคนที่แบบตลกมากเหมือนแบบเวลาพูดอะไรเหมือนเขาจะรวมแบบความสนใจของคนได้เยอะมันตลกมากๆเลยครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปจัดโต๊ะทานอาหารที่สยามนะเสียมนะสนามหญ้าหน้าบ้านเสียมนะสนามหญ้าหน้าบ้านสนามหญ้าหน้าบ้าน เป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็นห้างของตระกูลผมเองครับชื่อว่า Empire มีร้านอาหารมากมายมีแบรนด์เสื้อผ้ามากมายอุปสรรคเหรอจริง ๆ อุปสรรค จริงอุปสรรคไม่ค่อยมีนะคือจริงๆอ่ะตั้งแต่ถ่ายซีรีส์มาหลายเรื่องแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ่ายในโลที่สบายมากครับคือไม่ว่าจะเป็นโรงแรมห้องแอร์ห้างสรรพสินค้า คือแต่ละโลมันอินดอร์หมดเลยโลที่มันเอาท์ดอร์ส่วนใหญ่ก็จะเจออุปสรรคแบบว่าเสียงเครื่องบินคือจูจะเป็นคนโชคร้ายตั้งแต่สายหาดเทวดาแล้วเวลาแบบว่าถ่ายสายหาดเทวดาส่วนใหญ่จะเป็นซีนเอาท์ดอร์แล้วโลที่เราถ่ายมันใกล้สนามบินก็จะมีเสียงเครื่องบินตลอดเวลาจะไปถ่ายโลเอาท์ดอร์ก็มายันเรื่องเนี้ยก็ยังจะมีเสียงเครื่องบินเสียงรถไฟอะไรอย่างเงี้ย อยู่กับผมไม่เคยมีคำว่าสบายเลยครับอยู่กับผมก็จะอยู่แบบไปป่าบ้างไปแบบห้องเล็กๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าก็ได้เขาจะได้พิสูจน์รักแท้ว่าเรารักกันจริงหรือเปล่า ใช่ครับคืออย่างที่บอกในเรื่องย่อครับว่าเราไปเดินป่าเราเจอเขาก็อันนี้สมบุกสมบันแล้ว1บ้านพี่ยูแล้ว2เดี๋ยวกลับไปบ้านพี่ยูอีกแล้วก็มีอีกหลายๆที่ครับที่รู้สึกว่าโลหลักๆคือเอาจริงๆผมรู้สึกว่าน้องกับยูเนี่ยอยู่แทบจะทุกโลแบบคือน้องอย่างเงี้ยมันแบบว่าอยู่แทบจะทุกโลจริงๆพี่ยูก็จะมีโลของพี่ยูที่แบบโหดอะผมสงสารเขามากโลนั้นแบบคือไม่ใช่ว่าโลมันไม่ดีนะครับแต่ว่ามันสมจริงอะไรเงี้ยเขาก็แบบเก่งแบบถ่ายทำอยู่แล้วพี่โอมเป็นคนที่ขี้ร้อนมากต้องบอกสปิริตเขาถึงมากแบบว่า แล้วก็จะมีถุงยางชีพอยู่แบบว่าเป็น พันลม เชียนหมากใช่ คืออะไรอ่ะ งง เจนแก๊ป เชียนหมากก็คือแบบใส่ของพวกทำความเย็นเอาไว้แล้วก็เอาไว้ใช้ใน ไม่รู้จักอ่ะอันนี้เจนแก๊ปไม่รู้ เช่นกันเราห่างแค่2 ปีปูน ใส่แค่ต้องการมีอะไรนะ อโรนิวนี่คือเรื่องที่3แล้วครับผมก็เหมือนรู้มือกันแล้วว่าแบบเขาต้องการอะไรประมาณนี้หรือแบบบางจังหวะเราแบบนึกภาพออกว่าเขาอยากได้อะไรเงี้ยครับผมอะไรที่เขาแบบเห็นภาพในหัวบางทีเราก็จะเก็ตไวขึ้นจากเรื่องแรกๆครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นความสบายใจนะไปกองเหมือนเราตัดความกดดันออกไปเลยว่าแบบกลัวจะแบบเล่นไม่ได้อะไรแต่ว่าจะเป็นกลัวโดนแซวมากกว่าครับ เรียกว่ารู้มือกันมากเพราะว่าร่วมงานกันมาหลายเรื่องอย่างผมนี่น่าจะเป็นเรื่องที่3แล้วของคุณน่าจะเป็น เรื่องที่สอง 2ก็เรียกได้ว่ารู้มือกันแล้วก็เขาค่อนข้างให้อิสระกับนักแสดงครับผมหมายถึงว่าให้เราได้ลองเล่นดูว่าเราจะดีไซน์ออกมาประมาณไหนครับพูดเป็นเล่นจริงๆอย่างเงี้ย